โอเคฮะสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับวันนี้ทุกคนอยู่ในช่องผมนะผมซิลเวสตูดิโอนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการดาวน์โหลดเกมฟรีโดยไม่เสียตังค์ในเพย์สโตร์กันนะครับก็เกมที่เป็นตัวอย่างการดาวน์โหลดของเราในวันนี้นะครับก็คือเกมไมล์ผู้ชายนั่นเองนะครับผมก็เกมไมล์ผู้ชายนี้ก็แบบเป็นเกมที่มีคนเล่นเยอะมากนะครับผมก็คิดว่าถ้าเราเอามาดาวน์โหลดสอนดาวน์โหลดมันก็น่าจะดีใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้ทำนะครับแต่ก็มีน้องคนหนึ่งขอมานะครับสอนดาวน์โหลดเกม Minecraft หน่อยนะครับมาวิชากันแหละก็แอปที่ผมจะใช้ดาวน์โหลดนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องก่อนเลยที่น้องทำให้ผมได้มาทำคลิปนะครับคลิปนี้ขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณน้องมากนะครับที่บอกให้ลงคลิปนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะฮะก็แอปที่เราจะใช้เลยนะครับคือแอป APPVN นะครับคือแอปนี้นะครับผมเห็นอยู่แล้วใช่ไหมนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมดาวน์โหลดมาพอดาวน์โหลดก็ติดตั้งเสร็จก็เข้าไปที่แอปพอเข้าไปที่แอปมันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้พอเด้งขึ้นมาที่หน้านี้มันก็จะเป็นสีฟ้าพอเป็นสีฟ้ามันก็จะเข้าไปที่ตัวแอปแล้วถ้าใครเข้าไม่ได้มันก็จะให้ล็อกอินให้ล็อกอินให้ท่านผู้ชมล็อกอินจะล็อกอินกับ Facebook หรืออีเมลก็ได้นะครับถ้าต่อเลยไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับตอนนี้รีบมาโอเคก็พอล็อกอินเสร็จให้เรากดออกนะครับกดออกเราจะไม่โหลดอันนี้นะครับเพราะว่ามันจะงงนิดนึงถ้าใครเปลี่ยนภาษาไม่เป็นก็วิธีการตั้งค่านะครับก็เปลี่ยนภาษาเอานะครับผมก็วิธีการดาวน์โหลดให้เราเข้าไปที่ Google Play นะครับพอเข้ามาที่ Google Play แล้วก็เลือกเกมที่เราจะดาวน์โหลดพอเลือกเกมที่เราจะดาวน์โหลดแล้วเราก็เลื่อนลงมาที่คำว่าแชร์นะครับพอเห็นที่คำว่าแชร์ปุ๊บให้ท่านผู้ชมกดไปพอกดไปมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่แอป APPVN พอกดไปที่แอป APPVN มันก็จะเด้งไปที่หน้าเกมของ APPVN ซึ่งมันสามารถดาวน์โหลดได้โดยไม่เสียเงินนะครับโหลดได้ทุกเกมใน Play Store เลยนะครับยกเว้นเกมที่เครื่องคุณไม่รองรับมันก็จะไม่โหลดให้นะครับก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับแค่นี้เองแล้วก็ติดตั้งแล้วก็เล่นนะครับเบื่อลบ จบนะครับจบ ส่วน Minecraft เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับก็นะฮะใครที่ยังไม่ได้กระทืบไลค์ยังไม่ได้สับตะไคร้ให้ผมนะก็อย่าลืมด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะมันจะได้ดังติ้งตองให้ท่านผู้ชมได้ยินเวลาผมลงคลิปนะครับก็นะฮะสำหรับวันนี้เราก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ